เชิญฮะเชิญนั่งฮะเชิญนั่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เข้าสตูมาแค่ 2 วัน มีไอเทมใหม่งอกขึ้นมาอีกแล้ว ยินดีต้อนรับสู่รายการบอสซื้ออะไรครับ จริงๆรายการนี้ใครที่ติดตาม IG ผมอยู่คุณจะรู้ว่ามันมีรายการนี้อยู่แล้วแล้วเวลามันมาครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะโผล่มาเป็นสตอรี่1สตอรี่เท่านั้นเองปกติสตอรี่ก็จะเป็นแบบแค่รูปที่ผมถ่ายอวดว่าเอ้ยผมซื้ออะไรมาแล้วผมอาจจะเขียนคำอธิบายว่าแบบทำไมผมซื้อมามันเจ๋งยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอยากลองขยายความดูตอนแรกผมติดอยู่ที่ว่าแบบเอ้ยทุกครั้งที่ผมซื้อมาผมทำโปรเจกต์อะไรเงี้ยผมอยากจะทำเลยอ่ะผมไม่อยากจะมานั่งตั้งกล้องถ่ายแล้วก็คุยกับกล้องผมรู้สึกว่ามันแบบมันทำให้ผมไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์อ่ะมันทำให้ผมกลายมาเป็นแบบผมว่าครึ่งนึงเป็นโปรดักชันครึ่งนึงทำโปรเจกต์ใช่ปะ โฟกัสหลายอย่าง เมื่อวานนี้ก็เลยลองอะไรใหม่ดู โดยการแบบผมจะพยายามอัดน้อยที่สุดหมายความว่าผมจะพยายามสนใจกล้องน้อยที่สุดอัดเป็นไทม์แลปบ้างเป็นรูปบ้างปนมา แล้วก็อยู่กับโปรเจกต์ 100% โอเคเรื่องราวมีอยู่ว่าเมื่อวานเนี่ยนะผมก็มีความจำเป็นที่ต้องเอารถออกไปล้างระหว่างที่ล้างรถเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อหลอดไฟคือหลอดไฟมันขาดดวงนึงนะผมก็ต้องไปซื้อหลอดไฟระหว่างนั้นก็เดินในเมกะนี่แหละแล้วก็ไปเจอกับยี่ห้อนี้ไว้ยคือเขาไม่ได้จ่ายอะไรนะแต่ว่าผมเดินผ่านเฉยๆหลายๆคนอาจจะเป็น FC ผมแต่ว่าทุกคนรู้หรือเปล่าว่าทุกคนน่ะแม้แต่ไอดอลของคุณอย่างเช่นผมอะก็เป็นเหยื่อการตลาดได้เช่นกัน คุณอยากรู้ไหมว่าบล็อกกิรติเนี่ยเวลาเขาตกเป็นเหยื่อการตลาดเนี่ยเขาโดนตกเรื่องอะไรวันนั้นผมก็เดินไปสายตาผมก็ตัดเข้าไปในบูธนี้ไม่เป็นบูธเว้ยแล้วก็เขาก็วางเป็นแบบปลั๊กพ่วงนี่แหละแล้วก็มีอันนึงเขาก็แกะปลั๊กพ่วงออกมาทำให้เราได้เห็นข้างในว่าโอ้โหข้างในปลั๊กพ่วงรุ่นเนี้ยมันเป็นเส้นทองแดงแบบอย่างหนาเลยอ่ะคือผมมั่นใจเลยว่าไอ้สิ่งเนี้ยแม่งสามารถปล่อยไฟฟ้าได้16แอมป์จริงๆก็เห็นแค่อัน2อันไม่เท่าไหร่มันมีอันนึงที่เขาแขวนเอาไว้หูแม่งโคตรยาวเลยแม่งยาวกว่าแขนกูอีกปลั๊กพ่วงอะไรวะยาวกว่าแขนกูอีกแวะเลี้ยวเข้าคุยกับเซลล์ซะหน่อยมันยังไงทำไมมันถึงยาวอย่างงี้มันเป็นรุ่นอะไรเขาก็บอกว่าอ๋อเนี่ยเขาเป็นรุ่นพิเศษเขาทำขึ้นมาปกติเนี่ยเขาจะมีแค่6ช่องรุ่นนี้12ช่องเขาทำมาแล้วก็ขายดีอย่างไม่น่าเชื่อก็น่าจะเป็นเพราะมีคนอย่างกูด้วยแหละ ผมก็ถามเขาว่าแต่ละรุ่นมันต่างกันยังไงเขาบอกอ๋อรุ่นนี้ถ้าเป็นกรอบสีเหลืองเนี่ยมันจะแบบกันไฟดูดไฟกระชากผมก็มันกันหลายอย่างนะเนี่ยมันน่าสนใจมากเลยเขาก็อธิบายไปไอ้ฟีเจอร์อะไรทั้งหมดที่เขาพูดมาประมาณ10 นาทีผมไม่สนใจเลยเว้ยจนกระทั่งเขาบอกว่าเนี่ยรุ่นนี้มันต่างอีกรุ่นหนึ่งตรงที่ว่ามันมีช่องว่างระหว่างปลั๊กพ่วงเว้ยมันทำให้เวลาคุณเสียบอะแดปเตอร์มันจะไม่ชนกันอันนี้ผมก็โดนตกบัตรเครดิตผมก็ควักออกมาแล้วเขาพูดเสร็จผมก็ควักบัตรออกมาแล้วโอเคใกล้ละแต่ยังไม่ยื่นบัตรนะยังไม่ยื่นบัตรแล้วผมก็แล้วข้างๆเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรมันเอาไว้ต่อกับอะไรเขาบอกอ๋อมันเอาไว้แบบว่าใส่กับเซิร์ฟเวอร์ค่ะถ้าเป็นรุ่น6ช่องเนี่ยมันจะวางในแร็กเซิร์ฟเวอร์เขาเรียกว่าแร็ก 1U เป็นภาษาเซิร์ฟเวอร์คือมันจะเป็นไซส์ที่แบบทั่วโลกเขาใช้ไซส์เดียวกันเรียกว่าขนาด U ใส่แร็กได้ 1U พอดีแล้วผมก็ไม่ที่บ้านผมยังไม่มีแร็ก 1U ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าไอ้ขอบข้างๆเนี่ยมันสับฝั่งไหนก็ได้จริงๆตอนแรกมันจะต้องอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันกลับด้านได้มันใส่ได้ทั้ง4ด้านเลยพอเขาบอกว่ากลับด้านได้ปุ๊บก็ยื่นบัตรเครดิตเลยเพราะว่าถ้าเกิดมันกลับมาด้านหน้าผมแค่ยิงน็อตมันก็เข้าพอดีแล้วผมรู้สึกว่าผมเอามาโมโตนี้ได้แน่ๆตอนนั้นคิดเป็นแค่คอนเซปต์ก็เลยซื้อมากลับมาบ้านอันนี้2002มั้งเนี่ย2004วะเนี่ยปลั๊กพ่วง 2-3 พันปลั๊กพ่วงถ้าผมโดนการตลาดปลั๊กพ่วง 2-3 พันผมซื้อมาแล้วครับทุกคนผมก็เลยซื้อกลับมาก็จะนี่ขึ้นรูปให้นะฮะเป็นรูปโต๊ะนี่แหละก่อนที่มันจะรกมันจะมีอุปกรณ์หลายอย่างหนึ่งในสิ่งที่มันมีก็คือปลั๊กพ่วงที่วางอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราซื้ออันนี้มาเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่เราจะสามารถเอามาฝังใต้โต๊ะแล้วทำให้มันเนียนไปกับโต๊ะบวกกับเพิ่มฟังก์ชันเต้าไฟ12เต้าบนโต๊ะที่กันไฟดูดไฟกระชากด้วยเฮ้ยมันสร้างมาเพื่อกูเลย เล่าไปทั้งหมดละกับว่าทำไมกูถึงอยากได้มันกลับมาถึงบ้านแล้วไงต่อดีกว่าอย่างแรกเลยก็ยังไงวันนี้ต้องทำให้เสร็จเพราะถ้าทำไม่เสร็จวันนี้ขี้เกียจแน่พวกเนี้ยก็เลยได้ใช้อุปกรณ์หนึ่งเป็นอุปกรณ์ขีดไม้อุปกรณ์เนี่ยจริงๆผมซื้อมาสักพักแล้วเป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้ใช้มันแล้วก็ทำให้ผมรู้ว่ามันยังใช้ได้ไม่ดีว่ะกูโมได้กว่านี้อีกมันจะเป็นใบมีด2 ใบซึ่งสามารถตั้งระดับความห่างมันได้ผมก็เลยตั้งความระดับความห่างให้มันเท่ากับไอ้ปลั๊กไฟเนี่ยพอดีวางแล้วก็ขีดให้มันเป็นร่องบนไม้เลยมันก็จะเป็นเส้นขนานไปมันจะเป็นเส้นขนานพอดีเป๊ะทำเป็นเส้นขนานเพื่ออะไรตอนแรกผมคิดว่าผมจะเจาะรูแล้วเอาเลื่อยหั่นดีไหมวะค่อยๆหั่นไปตัดไปแล้วก็คิดว่ากลัวมือเราเบี้ยวว่ะกลัวมือเราหั่นไม่เป๊ะถ้างั้นผมมาใช้วิธีช่างไม้โบราณผมมาใช้สิวตอกผมก็เลยไปเอาสิวพร้อมกับค้อนไม้คู่ใจมาวางอุปกรณ์แล้วเตรียมตัวตอกแล้วเอาค้อนทุบป้องรู้เลยว่ากูทำตรงนี้ไม่ได้เพราะว่า
มันไม่มีแมสพอเอาคอนทุบปุ๊บมันไม่ได้ก็เลยเป็นโอกาสได้ใช้ workbench แบบจริงๆจังๆหลังจากที่ทำ workbench มาก็เลยเอาโต๊ะเนี่ยไปวางไว้อยู่บน workbench แล้วก็นั่งเอาสิวค่อยๆเคาะเป็นร่องตามเส้นที่เราขีดเอาไว้ ผมเพิ่งรู้ว่าโต๊ะเฟอร์นิเจอร์จากสวีเดนเนี่ยนะที่ผมซื้อมาเนี่ย ครับ ข้างในเป็นกระดาษลังเว้ยเนี่ยข้างใต้พลาสติกบางๆอันเนี้ยประมาณ 60%เนี่ยเป็นกระดาษลังกับไม้อัดข้างในแล้วข้างหลังนั้นก็เป็นไม้อัดบางๆก็เลยทำให้เป็นสาเหตุที่ไอ้สิ่งเนี้ยตอกสิวยากมากตอนแรกผมก็ท้อแล้วผมตอกได้ประมาณนิดนึงผมก็ท้อใจแล้วโอ้อีกกี่วันจะเสร็จวะเนี่ยสปีดนี้แล้วก็ในใจก็รู้สึกว่าไหนเราลองสวมบทบาทดิถ้าเราเป็นช่างไม้โบราณในญี่ปุ่นเนี่ยแล้วเขาเจอโจทย์นี้มาเขาจะทำเสร็จในกี่วันผมก็เลยตอบตัวเองว่าคงสักครึ่งชั่วโมงไม่เกินแล้วผมก็เลยจินตนาการว่าตัวเองเป็นช่างไม้ญี่ปุ่นที่เก่าแก่ โบสึกิระที ใช่ไหนคิดซิถ้าเป็นช่างไม้เขาจะตอกไงเขาจะค่อยๆตอกไหมคงไม่ว่ะเขาคงเล็งเลยว่าต้องตอกตรงไหนบ้างแล้วคงปังไปเลยหลังจากผมตอกไปมันก็ทำให้ผมแบบเสร็จได้ในเมื่อคืนนี้ตี 1เสร็จเลยตอกตั้งแต่4 ทุ่มมึงถึงตี 1โอ้3 ชั่วโมงได้รูนี้มารู้สึกว่าได้เป็นแบบฝึกหัดการใช้สิวคุณเห็นไหมผมฝึกรับสิวมาตั้งนานแล้วใช่รับจนโคตรคมแล้วตอนเนี้ยแต่ใช้ไม่เก่งสักทีนึงแล้วงงว่าทำไมสิวเราคมเราใช้ไม่เก่งวะเรายังไม่มีโปรเจกต์ให้ใช้ป่ะก็เลยนั่งคิดก็กูไม่ซ้อมไงก็เลยนี่เป็นโปรเจกต์ทั้งนั้นวันนี้จะต่อให้มันเสร็จให้ได้แล้วก็เลยเสร็จแล้วก็ฝังแล้วก็กลับไปข้างๆแน่ที่บอกแล้วก็เดินไฟอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ่มกันเด็กซนเหมือนปุ่มนิวเคลียร์เลยประธานาธิบดีครับเล่นมันเลยไหมครับอะไรนะอีกประเทศหนึ่งไม่โอเคเหรอท่านครับประเทศเราโดนยิงกลับครับ ตอนเนี้ยโต๊ะเนี้ยผมมีของที่เสียบไฟบนนี้ตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนจะถามว่าแล้วพี่บอสเสียบถึง12 ช่องไหมคำตอบคือไม่ก็เหมือนคอมคุณนะคุณอัพแรมไป128คุณใช้ถึงไหมอาจจะไม่ต้องถึงแต่ในวันที่มันต้องถึงมันมีอันนี้คือคอนเซปต์เดียวกันเหลือดีกว่าขาดอันนี้คือโปรเจกต์ที่ผมนำมาพรีเซนต์ให้คุณว่าผมทำอะไรไปบ้างก็ดูไม่ซับซ้อนดีแล้วก็ดูแบบว่าได้ทำแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จริงๆด้วยครับก็จบแล้วกับรายการบอสซื้ออะไรครับวันนี้ผมก็มาซื้อปลั๊กพวกอันละ 2-3,000 บาทนะครับให้ทุกคนดูก็เขาไม่ได้สปอนอะไรนะครับใครชอบก็ไปดูกันเอาเองนะครับในร้านของเขาไม่มีโค้ดบล็อกกิรติไม่มีอะไรทั้งสิ้น โอเคครับจบไปด้วยอินเสิร์ตสวยๆของผลงานของผมแล้วก็โต๊ะใหม่ที่ผมกำลังจะจัดครับยินดีต้อนรับนะครับสู่บ้านถวายครับที่แห่งนี้ก็จะมีนิสิตนักศึกษามากมายมาฝึกตีไม้ครับโอ้เจาะรูเพื่อใส่ปลั๊กพ่วงใช่เฟอร์นิเจอร์นี่มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เรียกว่า fast furniture คุณรู้ป่ะยุคก่อนเนี่ยมันจะเป็นยุคที่คนเราเวลาซื้ออะไรมาบางอย่างนึงมันจะใช้ได้เกือบทั้งชีวิตเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะก็คือเสื้อผ้าก็คือแฟชั่นโต๊ะก็คือเฟอร์นิเจอร์ถ้าเป็นยุครุ่นพ่อแม่เราโต๊ะเนี่ยซื้อมาอันนึงมันไม่พังนะเว้ยจนตายเลยนะเว้ยมันแข็งแรงขนาดนั้นเช่นเดียวกับเสื้อผ้าซื้อมาตอนวัยรุ่นจนแก่เขายังใส่ได้อยู่เลยนะเว้ยรุ่นพ่อแม่เราแต่ยุคนี้ไม่ใช่ละเหมือนคุณภาพมันดรอปลงเหมือนทำของไม่ต้องแข็งแรงมากก็ได้เขารู้ว่าคนยุคนี้เบื่อง่ายเดี๋ยวคนที่ซื้อโต๊ะนี้สักพักก็ต้องเบื่อเขาคิดว่าคนเราจะเบื่อโต๊ะนี้ก่อนที่โต๊ะมันจะย่อยสลายไปด้วยซ้ำเขาก็เลยทำให้มันแบบไม่ต้องแข็งแรงมากแข็งแรงเพียงพอที่จะใช้ได้ในเวลาหนึ่งในเวลาอันสั้นก็พอผมก็เลยไม่ลังเลมากในการที่ผมจะเลือกเจาะโต๊ะนี้ทำให้มันเป็นรูเป็นรอยเลยเพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ต้องย่อยสลายไปตามเวลาอยู่แล้วด้วยความตั้งใจของดีไซเนอร์